และเมื่อเรารู้แล้วค่ะว่าเราวัดผลงานกันไปเพื่อให้บริษัทนั้นดีขึ้นทีนี้เรามาเริ่มรู้กันเลยค่ะว่า KPI นั้นมันแปลว่าอะไรกันบ้างในแต่ละตัวแน่นอนหลายๆคนนะคะทราบกันอยู่แล้วว่า KPI ย่อมาจาก Key Performance Indicator นะคะแต่วันนี้หลักสูตรนี้อยากจะเจาะลึกลงไปในแต่ละตัวค่ะว่าแต่ละตัวเนี้ยลึกๆแล้วมีความหมายว่าอะไรเริ่มตั้งแต่ตัว K คือหัวใจงานหลักเป้าหมายหลักกุญแจสำคัญของความสำเร็จของงานอันนี้คือนิยามของตัว Key ที่เราควรจะรู้ว่าการเลือกตัวใดสักตัวหนึ่งในงานของเรามาใช้เป็นตัววัดผลงานของเราเนี่ยต้องเป็น Key